จวดอัดยังแล้วนี่ดูดิปลาเต็มเลยไหมจวดใส่เท่าหน้าใส่เท่าหน้าอันนี้ทำเจียนนะใส่เท่าหไอน้าตัวเล็กนี่ทำเค็มตัวเล็กกันนะเยอะแยะเลยนี่ดูมันนี่เห็นไหมเต็มเลยไอจวดตกมาได้ตัวดีๆไซส์เล็กๆทำเค็มไซส์ใหญ่ๆก็เอาทอดแล้วก็ทำเจียนแล้วทอดจิ้มกับน้ำปลาอยากกินปลาราดพริกอะปลาราดพริกเองเนอะเด็กปลาราดพริกเด็กเดี๋ยวนี้ก็กินได้นี่